ถามว่ามีคนผอมๆมาปลิวเลยนะเนี่ยแค่เนี่ยมันอันตรายเกินไปอันตรายเดี๋ยวพอดีครับใครโดนนี่ได้เลยถ่ายด้วยดูฟอกเก็ตดี ใครโดนมหาลมมาแทงก็ขอโทษอย่างนี้